ทัชชิ่วอะไรผมกับพี่เอิร์ธพี่บิ๊กกับพี่เอิร์ธผมกับเจมินายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยมีโหมีเยอะแต่จำไม่ได้ใช่ไหมแอบบอกเลยบอกว่าในเรื่องการผมทางเรียนเนี่ยเจมินายจะเป็นคนจีบผมบอกแค่นี้ดีกว่าทีนี้เราต้องรอติดตามนะในทางผู้ผ่านถือว่าเขาเป็นคนดูแลผมเป็นอย่างดีเป็นคนดูแลเพราะว่าดูแลแล้วก็ห่วงน้อยผมอยากเล่นเป็นตัวร้ายแบบตัวร้ายแบบแบดบอยส่งอย่างแบดได้ทุกคนมีแบดไหมอ่ะทุกคนมีเขาแบดไหมไม่แบดเลยแบบนั้นไอ้ตัวจริงไงตัวจริงไม่แบดหรอกแต่ในคาแรคเตอร์ไงเห็นไหมยากตัวนั้นเป็นแนวโรแมนติกครับโรแมนติกได้แล้วไงโรแมนติกของพี่โรแมนติกนะมาเล่นถ้าโรแมนติกแบบก็ชอบเล่นเป็นวันแรกที่ผมได้เห็นคนที่ดูหนังแบบเรื่องเดียวเขาไปฉี่3 รอบแต่ว่าสุดท้ายมากทำไมมึงฉี่บ่อยจังน้ำมันอร่อยนี่คือคำถามถ้าเกิดพี่เป็นชาวนาวีแล้วพาแฟนไปเที่ยวดาวมาลาได้จะพาแฟนทำอะไรได้ครับดาวแพนโดล่าดาวเบอร์นี้เนี่ยแพนโดล่าที่มันคือดาวของดาวทุกคนกินข้าวกันมาหรือยังครับไม่เสียงหวานขนาดนี้ก็เสียงเป็นอย่างนี้อยู่นะใช่เป็นกันไหมคนสวยๆทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมใช่มีแล้วผมวิ่งไปก่อนนะชื่อว่าแม่หนิงไม่ดูหนังเหรอคะไหนขอดูหน่อยน่ารักคิ้วแหละเต้นแหละฉันดูแย่วะไม่เจอแล้วตอนเมื่อกี้พี่หลับเห็นปะนั่งหลับตรงนี้เห็นปะเห็นสภาพแย่วะแย่เสร็จยังต้องใส่แคปชั่นยังไงดีต่างฮะต้องเน็กหมายถึงใส่แคปชั่นในรูปเหรอหรือต้องเน็กก่อนสิมันมืดไงข้างในพี่อ่ะดูไปแล้วรอบดึงดูอะไรอันนี้ดูไปแล้วอะไรพี่ก็เลยไปนั่งหลับข้างนอกจะเดินเข้าไปคือเขาเต็มโลกแล้วไม่กล้าเดินไปตรงกลางกดไลค์ก่อนโอ้โหTake till I version
เธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่ยอมยอมให้เป็นจริงนะก็ไม่ใช่คนใจง่ายคนละคนเท่านั้นทำให้ใจ